ครับมาดูหมาสู้กันครับดูเดือดมากสู้กันท่ามกลางถนนหมาล่าเนื้อทั้ง2 ตัวกัดขานะครับทิ้งตัวนอนยันหน้าไป1 ทีกระทืบหน้าท้องครับใช้เสียงคำรามขู่เข็นเข้ามุมนิดหน่อยวิ่งสวนกัดจู่โจมกันไปเข้ามาลูกเข้ามารถจะชนตายมานี่ข้าวเหนียวมาข้าวเจ้ามาเอาเจ้าจู่โจมไม่เหนียวดิไม่ใช่มาจู่โจมพ่อเหนียวจัดการเจ้าจัดการเหนียวจัดการมันเลยจัดการสู้กันอย่างมันไอเหนียวมาผู้แสนซื่อนั่นนะครับจัดการต่อกัดขาเฮ้ยไม่ใช่เจ้าหยุดโอเคขอมือหน่อยค่ะโอเคขอมือค่ะสวัสดีหน่อยดิไอเหนียวขอมือหน่อยขอมือหน่อยพอละเจ้าพอละ